เรียนจังหวัดสงขลาได้ติดตามร้องเรื่องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ดำเนินการในโครงการนี้ให้แก่ผู้ประกอบการทางธุรกิจเพราะฉะนั้นทั้งหลายยังอยู่ระหว่างการศึกษาไปบ้างแต่ใจของเราไม่มีใครมาทำใจเราได้เพราะฉะนั้นระยะเวลาของการอบรมนี้ตามวันขอให้ทั้งหลายตั้งใจทำให้เต็มที่ตั้งใจทำให้เป็นความสามารถและตั้งใจทำให้เป็นเวลาเต็มที่เป็นความสามารถเป็นเวลาที่จะเกิดการโดยผู้การจำและการทำให้เราได้ความให้แต่ว่าเราไม่ทำได้อย่างเต็มที่เป็นความสามารถในเวลาที่ว่าประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นได้เป็นการพัฒนาจิตของเราเองเป็นการทำจิตของเราเองเพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายจำไว้ว่ากายเราอยู่ในนี้ใจจิตของเราเป็นอิสระเพราะฉะนั้นความเป็นอิสระทางด้านจิตใจเราสามารถที่จะฝึกอบรมจิตของเราเองเพื่อที่จะสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่เราอยู่นี้ลายความสงบในที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่เราอยู่นี้แล้วก็สามารถใช้สติใช้สมาธิที่เราได้กำหนดพิจารณาชีวิตของเราที่ผ่านมาพิจารณาชีวิตของเราที่เราเป็นไปและพิจารณาชีวิตของเราที่จะเป็นไปในข้างหน้าเป็นไปในข้างหน้าเพราะนั้นมาเรียกว่าดูทุกท่านน้อยจะตั้งใจในการปฏิบัติฝึกจิตของเราเองฝึกจิตของเราเองเพื่อจะได้สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในตัวเองแล้วก็สร้างความรักที่ดีขึ้นแก่ใจของเราเองสำหรับโครงการอย่างนี้ทางวิจารณ์คุณธรรมก็ทำแล้วต้นทุนของด้านผู้เจ็บเพราะนั้นเราเป็นที่ว่าทุกรุ่นที่ทำแล้วก็เป็นอย่างที่ดีให้กับเราทั้งหลายเพราะนั้นรุ่นเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับรุ่นต่อไปเป็นแบบอย่างที่ดีรุ่นต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับผู้ในการศึกษาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่จัดกิจกรรมอันนี้ในปีหน้า
อย่าเดินน้อยนะครับเรารู้ก่อนว่ามันอยากเดินทีนี้พอมันอยากเดินเนี่ยจริงๆไม่อยากเดินหรอกแต่พอบอกว่าอยากเดินเนี่ยมันจะเห็นตัวเดินมันเถียงขึ้นมาเดินไปเดินต่อเลยเวลามาเดินตามตรงนี้นะมันบอกได้ว่าในภาษาเรียกว่าเวทนาหรือว่าเวทนาเราเดินไม่ได้ที่เราต้องเดินเราต้องตามก่อนนะครับเรื่องนี้กันเพราะว่าภาษาเราอยากนะครับเราเพื่อความรู้สึกหานะครับรู้สึกหาพื้นตาแล้วเราจับไว้มือนะครับเก็บไว้ข้างหน้าได้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเสร็จแล้วความสัญญาจะมานะครับจะได้สัญญาว่าเดินในจังหวะที่หนึ่งพอได้ยินเสียงว่าเดินในจังหวะที่หนึ่งนะครับเราลองดูพร้อมกันสิ่งที่กระทำของมนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายมีสามอย่างเป็นหลักกายการกระทำกายเรื่องกายกรรมวจีคำพูดนะครับเป็นการกระทำทางวาจาและที่สำคัญคือใจสามอย่างนี้จะต้องอยู่ที่เดียวกันปกติไม่ใช่ปกติเมื่อไปล่าไปก่อนแล้วทีนี้เรามาไปอันนี้ถือว่าไม่ปกติต่อการปฏิบัติทีนี้เราจะปกติแล้วนะครับให้กายวาจาใจอยู่รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราต้องเดินกับรูปนามปัจจุบันนะครับเดินในจังหวะที่หนึ่งได้ยินเสียงรูปกับเดินเลยนะครับท่าเลยนะครับวายาโนสายโนวายโนพอได้ยินสัญญาณว่าเปลี่ยนก็จะพูดนะครับเปลี่ยนวายโนมาอยู่นะครับเดินน้ำยืนน้ำอย่าเดินน้ำอย่าเดินน้ำอย่าเดินน้ำเดินในจังหวะที่สองโยน้ำแอนน้ำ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